วัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้เอาเมนูนะคะสำหรับคนทานเจและลดน้ำหนักมาฝากกันนั่นก็คือเมนูผัดเต้าหู้เห็ดหอมเจนะคะสูตรเร่งการเผาผลาญนะคะแรกนะคะเราก็จะตัดหั่นเต้าหู้นะคะจำนวน100 กรัมค่ะหั่นนะคะพอบางๆค่ะอย่างนี้นะคะลักษณะอย่างนี้ให้เป็นสี่เหลี่ยมค่ะหลังจากนั้นค่ะหั่นเห็ดเข็มทองค่ะหั่นให้เป็นท่อนนะคะและตามด้วยหั่นพริกนะคะหั่นแบบเฉียงๆค่ะทีนี้นะคะเอาทุกอย่างเราไปล้างกันให้เรียบร้อยแล้วเราก็จะใช้น้ำมันมะกอกในการปรุงอาหารนะคะก็ใช้ประมาณ1 ช้อนโต๊ะโดยประมาณนะคะแล้วทีนี้นะคะเราจะใช้พริกลงไปเลยค่ะทอดพริกพอหอมนะคะและใส่นะคะในส่วนของเต้าหู้แข็งลงไปค่ะผัดนะคะพอหอมแล้วก็กรอบๆนิดนึงนะคะแล้วใส่เจ้าเห็ดเข็มทองลงไปเลยนะคะเห็ดเข็มทองเราไม่ต้องใส่น้ำเพิ่มเลยค่ะเพราะจะมีน้ำออกจากเห็ดเห็นได้ไหมคะนั่นแหละค่ะซึ่งตรงเราจะอาศัยความหวานจากเห็ดเข็มทองนั่นเองค่ะหลังจากนั้นเราจะใช้น้ำมันหอยเจนะคะประมาณ1 ช้อนโต๊ะค่ะซึ่งเราจะเลือกสูตรโลโซเดียมนะคะและตามด้วยนะคะซีอิ๊วขาวเจนะคะ1 ช้อนโต๊ะนะคะสูตรโลโซเดียมเหมือนกันค่ะเสร็จแล้วเห็นไหมคะว่าง่ายแค่ไหนบอกเลยว่าสูตรนี้อร่อยมากๆเพราะเราอาศัยความหวานจากเห็ดเข็มทองนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะทีมงานรักสุขภาพก็หวังว่าคลิปเรานะคะจะมีประโยชน์กับคนลดน้ำหนักและคนทานเจทุกคนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ